วัสดีค่ะน้องๆทุกคนในคลิปที่ผ่านมานะคะน้องๆได้ฝึกเรียนการสร้างแผนภาพในลักษณะของตารางและแผนภูมิแท่งไปแล้วในคลิปนี้นะคะอาจารย์จะพาน้องๆมาฝึกสร้างแผนภาพในลักษณะของกราฟเส้นที่จะทำให้น้องๆนะคะได้เห็นแนวโน้มของข้อมูลได้ดีขึ้นโดยกราฟเส้นนะคะเราสามารถสร้างในลักษณะของเส้นเดี่ยวหรือเส้นแบบเชิงซ้อนก็ได้คำถามที่อาจารย์อยากรู้นะคะ อาจารย์อยากรู้ว่าแนวโน้มของจำนวนเงินทั้งหมดที่ขายไอศกรีมได้ใน7วันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เป็นอย่างไรจากนั้นนะคะอาจารย์จะสร้างกราฟในลักษณะของเชิงซ้อนเพื่อดูว่าจำนวนเงินทั้งหมดที่ขายได้นะคะเมื่อเทียบกับกำไรแล้วนะคะแนวโน้มมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ Single Line ของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะดูในส่วนของจำนวนเงินนะคะ ที่ขายได้ใน7วันที่ผ่านมาดังนั้นนะคะ อาจารย์นะก็จะเอานะคะเดทนะคะ7วันที่ผ่านมานะ อาจารย์จะดูซิว่ามันมี7วันที่ผ่านมา อาจารย์เอาเดทนะคะมาตั้งไว้เป็นที่คอลัมน์ก่อนนะคะ เพราะมันเป็นตอนนี้เดทของอาจารย์มีแค่2022มันไม่เป็นเดทนะคะมันเป็น year อยู่นักศึกษาต้องเปลี่ยนก่อนนะคะนักศึกษาเห็นไหมคะตอนนี้มันเป็น year อยู่นะอาจารย์นะคะต้องการให้มันเป็นวันนะคะอาจารย์ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น day เนาะตอนนี้มันเป็นวันแล้วนะคะพอเสร็จนะคะนักศึกษาเอา total sale ของเราค่ะเพราะเราต้องการดูจำนวนเงินทั้งหมดใช่ไหมคะมาวางนะคะในส่วนของที่เป็นโรตรงนี้เลยค่ะมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะเป็น single line graph มาอย่าลืมเปลี่ยนหัวข้อนะคะอาจารย์จะตั้งหัวข้อว่าแผนภาพแสดงจำนวนเงินทั้งหมดที่ขายสตรีมได้ใน7วันที่ผ่านมาโอเคคลิก enter นะคะโอเคทีนี้นักศึกษานะคะอาจจะมีคำถามว่าอาจารย์7วันที่ผ่านมามันก็คืออาทิตย์หนึ่งทำไมอาจารย์ถึงไม่เอาแกน x เป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ล่ะค่ะอันนี้เป็นคำถามหนึ่งนะคะที่นักศึกษามักจะสงสัยเนื่องจากค่ะการที่เราจะดูแนวโน้มโดยใช้ลายกราฟนะคะแกน x นะคะต้องเป็นวันในลักษณะของวันที่ต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะเช่นเป็นวันที่19 20 21 22นะคะตัวแปรนะคะต้องเป็นตัวแปรที่มีลักษณะเป็นประเภทของเดทนะคะแต่ถ้าเป็นตัวแปรที่เราเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสที่เป็นแบบสตริงแบบนี้นะคะเราถือว่าเป็นวันที่ไม่ได้เป็นวันในลักษณะของประเภทข้อมูลแบบเดทนะคะไม่มีวันที่เดือนแล้วก็ปีนะคะมันถูกจัดอยู่ในข้อมูลแบบ text value นะคะอย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วนะมันอยู่ในสตริงดังนั้นไม่เหมาะกับการสร้างแบบลายกราฟนะคะเราต้องใช้ข้อมูลในลักษณะของเดทนะคะมาสร้างลายกราฟค่ะอาจารย์ขอไปต่อที่multiple line นะคะตอนนี้เรามี single line นะคะเราสามารถสร้าง multiple line ได้เลยนะคะโดยการอาจารย์ขออนุญาตใช้duplicate ของแผนภาพก่อนหน้าที่เป็น single line มาใช้เลยนะคะอาจารย์ขอเปลี่ยนชื่อเป็น multiple line เพื่อที่จะสร้างแผนภาพ multiple line นะ multiple line multiple line ตอนนี้เป็น single line อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์อยากเพิ่มตัวแปรที่เป็นค่าต่อเนื่องนะคะตัวแปรตามนะอีกสักตัวหนึ่งนะคะกำไรก็คือ profit นะคะตัวนี้นะอาจารย์ก็จะลากขึ้นมาตั้งที่ข้างๆ total sale เท่านั้นเองค่ะมันก็จะเป็น2 เส้นขึ้นมาให้เรานะคะนักศึกษาจะเห็นว่ามันแบ่งเป็น
2 ช่วงแบบนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะการนำเสนอในลักษณะ2ช่วงแบบนี้นะคะก็สามารถทำได้นะคะก็สามารถที่จะใช้แบบนี้เพื่อนำเสนอได้เลยนะให้เห็นเป็น profit แบบนี้ total sale แบบนี้นะคะแต่หากใครนะต้องการที่อยากให้แกน y ตรงนี้นะคะเป็นแกนนะคะรวมกันเป็นแกนเดียวนะคะนักศึกษาคลิกขวาค่ะแล้วก็เลือก dual exit ก่อนนะคะเลือก dual exit มันจะเป็นแกน2แกนเป็นขวากับซ้ายอยู่นะคะแต่ว่าค่ามันไม่เหมือนกันนักศึกษาทำให้เหมือนกันโดยการคลิกขวานะคะที่แถบฟ้าๆตรงนี้นะแล้วก็ synchronize exit ค่ะทั้ง2ข้างเหมือนกันนะคะเราสามารถเลือกข้างใดข้างหนึ่งไว้ได้นะคะเพราะมันเหมือนกันทั้ง2ข้างนะเรา delete ไปนะคะ1ข้างคลิกถูกที่ show header นี้เอาออกนะคะคือคลิกซ้ำมันจะออกแบบอัตโนมัตินะคะเราก็จะเหลือแกนเดียวนะหลังจากนั้นนะคะเรามาเปลี่ยนชื่อนะคะของแกน y นิดนึงเพราะแกน y ตรงนี้จริงๆมันเป็นdual exit ก็คือมันเป็นทั้ง profit และ total sale นะมันไม่ได้เป็นแค่ของ total sale อย่างเดียวนะคะดังนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อนะคะมาเป็นแค่คำว่าจำนวนเงินนะคลิกขวานะคะแล้วก็เลือก exit edit exit นะคะแล้วก็หาคำว่า title ตรงนี้นะคะเปลี่ยนมาเป็นแค่ว่าจำนวนเงินนะคะก็พอนะจำนวนเงินนะคะใครอยากใส่หน่วยไว้ด้วยก็ยิ่งดีนะคะบาทนะเรียบร้อยนะคะก็เลยพอทำเสร็จก็สามารถติ๊กออกตรงนี้ได้เลยนะคะมันเปลี่ยนให้อัตโนมัติตอนนี้เปลี่ยนเป็นจำนวนเงินนะคะนักศึกษาถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะดูได้ไงล่ะว่าเส้นไหนคือ profit เส้นไหนคือ total sale ออกมาดูด้านขวานี้ค่ะสีน้ำเงินนะคะคือ profit นะคะสีส้มตรงนี้นะคะคือจำนวนเงินยอดขายที่เราขายได้นะคะยอดขายนะคะประมาณ 18,000 นะคะกำไรจะอยู่ที่ประมาณ 5,700 นะคะนักศึกษาเอาลูกศรมาชี้มันจะโชว์ข้อมูลขึ้นมาให้นะprofit แต่ถ้าใครนะคะอยากกำกับให้ชัดเจนบนกราฟไว้เลยนะคะทำได้เช่นกันนะโดยการที่นักศึกษานะคะใส่ดีเทลลงไปนะคะโดยการนักศึกษาคลิกตรงนี้นะคะคลิกขวานะแล้วก็เลือกนะคะ annotate นะคะ annotate ตรงนี้นะคะแล้วก็เขียนคำว่าmark นะคะนักศึกษาลบตรงนี้ออกไปค่ะตรงนี้นักศึกษาจะเขียนว่าเป็น total sale นักศึกษาก็ทำได้นะคะเราจะได้รู้ว่าตรงนี้ค่ะเส้นส้มนี่คือ total sale ใครอยากเอาเส้นตรงนี้นะคะออกก็ทำได้นะคลิกขวานะคะเลือก format ค่ะนักศึกษาสามารถเอาลายที่ขีดตรงนี้ออกได้นะก็เรียกเป็นไม่มีลายนะคะไม่มีเชดดิ้งก็ได้นะอาจจะไม่มีลายอาจจะไม่มีเชดดิ้งนักศึกษาลองดูนะว่ามันหายไปแล้วยังมันหายไปแล้วมันเป็นแค่คำว่าทุกนักศึกษาสามารถคลิกแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะตามที่เราต้องการตกแต่งนะแล้วทางนี้ล่ะเอาคลิกอีกรอบหนึ่งตรงนี้เป็น profit ใช่ไหมคลิกขวา annotate ค่ะmark นะคะลบของเดิมออกแล้วเป็นเขียนว่า profit นะคะตรงนี้profit อาจารย์คลิกโอเคอาจารย์เสร็จแล้วอาจารย์ก็คลิก format เหมือนเดิมนะคะ format แล้วก็ไปที่ไม่มี shading นะคะแล้วก็ไม่มีลายอาจารย์ไม่ต้องการเอาไว้เนาะนักศึกษาสามารถตกแต่งตามที่นักศึกษาต้องการนะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะตอนนี้ของอาจารย์ว่าสวยแล้วอาจารย์ไว้ประมาณนี้แล้วกันอาจารย์ก็จะเห็นชัดขึ้น ก่อนจบคลิปนี้นะคะ อาจารย์มี challenge ให้น้องๆลองฝึกสร้างแผนภาพแบบพื้นที่ค่ะ หรือ area chart นะคะด้วยตนเอง อาจารย์มีคำใบ้นะคะ เป็นภาพคำตอบอยู่ด้านซ้ายมือ ใครทำได้นะคะ อาจารย์ยกนิ้วให้เลยค่ะ